สวัสดีค่ะมาพบกับกินแซ่บนัวกับสาวหวงติ้งติ้งค่ะวันนี้มีเมนูมานำเสนอค่ะพี่น้องติ้งติ้งย่ำครับพี่น้องค่ะยำก็สิเป็นย่ำยักษ์พี่น้องเนาะมันแน่ใส่ตั้งหลายอย่างพี่น้องค่ะมีทั้งมาแล้วก็อันกุ้งค่ะพี่น้องมันขาวแซ่บมันก่อนผักก็ไม่ส่งหลายอย่างพี่น้องมันละแต่ก็ไม่ใส่หอดใส่หอดอันข้าวโพดอ่ะพี่น้องบางตะสวรรค์ใส่มะระลงไปใส่ผักหอมๆละกุ้งค่ะไม่ต้องโอ้ค่ะพี่น้องเข้ากันกับยักษ์นะนั่งกินอยู่หน้าบ้านผู้เดียวไม่น้องมาเด้อรับหมึกโน่กันมื้อใดก็มาชวนพี่น้องกินเจ๋งกุ้งสดได้เลยใช้มะม่าหมึกหลายหัวด้วยพี่น้องค่ะงั้นไก่กันเลยน้องมากินเป็นซุ่มกันเอาถ้าเขามาซุ่มกันแล้วจ้ากุ้งตัวนี้แล้วกินหน้าบ้านผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะเปิดซองสาวเวิงเลยจะได้ไม่มัวกินเขาแซ่บจ้ะกินโยนสวนทุเรียนหนาบ้าใส่ตัวจังเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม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 ใส่กุ้งกับไปยังมาแซ่บอ่ะที่หมูกรอบอืมแซ่บหลายค่ะพี่น้องค่ะมากอืมซับลงด้วยน้ำหน่อยเปรี้ยวสะใจมากเลยค่ะอืมนัวแล้วน้ำยำซาวยังนัวเลยเผ็ดสะใจเลยค่ะพี่น้องค่ะอืมตรงนี้คักเติม